สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงเจ้าอุปกรณ์ที่เรียกว่า Bluetooth Receiver นะครับ Receiver นะครับเป็นอุปกรณ์รับสัญญาณบลูทูธนะครับไม่ว่าจะเป็นจากแท็บเล็ตหรือมือถือนะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์ตัวเล็กๆนะครับที่จริงมันมีเล็กกว่านี้นะครับแต่ว่าผมเลือกตัวนี้มานะครับราคาก็ไม่แพงมากนะครับเป็นดินไชน่าเหมือนเดิมนะครับดูราคาไว้กันนะครับหาซื้อตามร้าน Accessoryทั่วไปนะครับที่ขายอุปกรณ์กระจุกกระจิกสำหรับพวกคอมพิวเตอร์หรือมือถือหรือแท็บเล็ตอะไรต่างๆนะครับสเปคอะไรต่างๆก็จะระบุนะครับรุ่นนี้จะมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับทำให้ง่ายสะดวกต่อการพกพานะครับรัศมีก็ได้ประมาณ 5-10 เมตรนะครับถึง 10 เมตรนะครับตัวนี้นะครับ10 เมตรนะครับในกล่องนี้ก็จะมีอะไรบ้างนะครับไม่มีอะไรนะครับคู่มือก็ไม่มีนะครับข้างในก็จะมีสายอยู่2 อันนะครับสายแจ็ค 3.5 มิลสำหรับเสียบเข้ากับพ่วงเข้ากับต่อเข้ากับเครื่องเสียงนะครับสำหรับไปใช้งานฟังต่อไปอันนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จนะครับสายชาร์จนะครับสายชาร์จ USB นะครับนี่คือแจ็ค USB นะครับสำหรับชาร์จนะครับตัวนี้ก็เป็นดูแจ็ค 3.5 นะครับแล้วต่อเข้ากับเครื่องชาร์จนะครับแกะออกมาแล้วนะครับจะลองเสียบชาร์จดูครับตามคู่มือตามสเปคจะว่าเสียบชาร์จนี่ไฟแดงต้องติดนะครับเสียบชาร์จไฟแดงต้องติดแสดงว่าอันนี้เต็มแล้วนะครับถ้าเสียบชาร์จไฟแดงติดนะครับแล้วก็ถ้าเต็มแล้วไฟแดงจะดับนะครับเราจะลองเปิดใช้งานดูกระพริบอย่างนี้คือมันกำลังหาสัญญาณบลูทูธดูนะครับเรายังไม่ได้จับคู่นะครับจะลองจับคู่ดูกับมือถือนะครับลองจับคู่ดูกับมือถือนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับหรือบลูทูธในมือถือผมขึ้นมานะครับบลูทูธนะครับแล้วก็เปิดตัวนี้นะครับครับไฟกับพริบอยู่จับคู่บลูทูธดูนะครับยังไม่เห็นรายชื่อนะครับมาแล้วครับรายชื่อแปลกๆก็คือตามรุ่นมันตัวนี้ก็คือรุ่น H166 นะครับ H-166C นะครับก็คือของรุ่นตัวนี้นะครับก็แตะเลยนะครับตัวนี้มันกำลังแพร์ลิงอยู่จับคู่นะครับนะครับมันก็จะขึ้น Connect นะครับแล้วก็ไฟจากที่มันกระพริบสีม่วงกับสีน้ำเงินอยู่ตัวนี้ก็จะเหลือแต่พอสีน้ำเงินนะครับแสดงว่าจับคู่กันแล้วนะครับกับมือถือเรานะครับแล้วก็ที่มือถือก็จะขึ้นคำว่า Connect นะครับซึ่งเป็นการจับคู่ที่ง่ายมากนะครับทีนี้ผมจะลองเรื่องการต่อใช้งานดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับจะมาลองต่อใช้งานดูนะครับลองเปิดเพลงจาก YouTube ดูนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับลองเปิดเพลงจาก YouTube ดูนะครับ ผมจะลองเดินออกไปไกลๆนะครับสักเป็น10 เมตรนะครับว่ามันจะยังจะได้อยู่ไหม
เมื่อกี้ลองเดินออกไปไกลๆนะครับประมาณ5 เมตร 10 เมตรก็ยังรับสัญญาณได้นะครับไอตัวเล็กๆนี้นะฮะครับในขณะที่มันทำงานอยู่ไฟสีน้ำเงินจะกระพริบนะครับส่วนแบตเตอรี่นั้นจะใช้งานได้กี่ชั่วโมงก็ยังไม่ทราบนะครับเพราะว่าตามสเปคนี่ไม่ได้บอกนะครับนะฮะตามสเปคนี่ไม่ได้บอกนะครับว่าสามารถใช้งานได้กี่ชั่วโมงนะครับแต่คิดว่าน่าจะได้นานอยู่นะครับเพราะว่าอุปกรณ์ทุกวันนี้กินกระแสน้อยมากนะครับใช้ IC ทั้งหมดนะครับจะกินกระแสน้อยมากนะครับและอีกอย่างบลูทูธก็ไม่มีใครเขาเดินไกลเป็น10เป็น100 เมตรอยู่แล้วนะครับก็อยู่เราประมาณ5-10 เมตรแค่นี้นะครับก็ทดลองหาซื้อมาใช้กันได้นะครับตัวนี้ก็ผมซื้อมาในราคา390นะครับหลังจากซื้อแล้วลองเข้าไปดูในระบบออนไลน์ชื่อดังถูกกว่านี้นะครับรุ่นเดียวกันนี่นะครับแต่ถูกกว่านี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถูกกันก็ประมาณเป็น100นะฮะนะครับก็ถือว่าใช้งานได้นะครับเวลาชาร์จนี่ไฟแดงจะติดนะครับที่ลองชาร์จดูนะครับต้องไฟแดงจะติดนะครับถ้าเราใช้งานมันไฟแดงจะติดสรุปว่าเป็นที่สายนะครับบอกตรงนะครับสายชาร์จที่แถมมานี่คือห่วยแตกนะครับบางท่านซื้อมาแล้วลองเสียบชาร์จดูไฟชาร์จไม่ติดนี่อย่าไปโทษหรือว่าเครื่องคิดว่าเครื่องมันชาร์จเต็มแล้วนะครับไม่ใช่นะครับเนี่ยสายชาร์จไม่ได้คุณภาพนะครับพอสายชาร์จไม่ได้คุณภาพก็การนำกระแสไฟเข้าไปชาร์จก็ไม่เกิดประสิทธิภาพนะครับไม่เสถียรนะครับก็เลยอันนี้พอมาสายชาร์จสั้นๆแล้วก็ดีๆแล้วก็ติดนะครับนี่ก็คือตอนชาร์จนี่ไฟแดงจะติดนะครับถ้าชาร์จเต็มแล้วไฟแดงจะดับนะครับแล้วผมจะทดสอบเอาสายที่แถมมาให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมไหมไม่ติดครับชาร์จไม่เข้าครับสรุปว่าสายชาร์จไม่ได้คุณภาพนะครับบางท่านซื้อมาอาจจะคิดว่าเครื่องเสียหรือชาร์จไม่เข้าหรือชาร์จเต็มแล้วไม่ใช่นะครับลองเปลี่ยนสายชาร์จดูนะครับลองเปลี่ยนสายชาร์จ USB ดูนะครับเพราะว่าบอกตรงว่าสายที่แถมมานี่ไม่ได้คุณภาพนะครับอย่าไปเข้าจะผิดที่ว่ามันชาร์จไม่เข้าหรือเครื่องเสียหรือเต็มแล้วนะครับลองเปลี่ยนสาย USB ที่มีคุณภาพกว่านี้นะครับหรืออาจจะเป็นสั้นๆนะครับก็ชาร์จได้นะครับ